ไหนเดี๋ยวสิมือหมาดประจำทีมเฮ้ยปลาถ่ายรูปเหยื่อตัวหมานเหยื่อตัวหมานเปิดไปเลยไหมเปิดไปเลยไหมเปิดไปเลยไม่ต้องปั๊มค่อยๆใหญ่ประคองก็ให้มันขึ้นมืออ่อนนะไม่เอาเหมือนทูน่านะคันอ่อนไม่ต้องโหนไม่ต้องโหนไอ้ไม่ต้องโหนก็ค่อยนวดเข้ามาต้นหัวนี่มีแรงอีกเหรอเช้าวอร์มเมื่อเช้าแบกยางวิ่งมาแล้วขึ้นก็พุ่งขึ้น
เอาเลยอ่ะ จะไม่ให้ไอ้ใจคอจะไม่ให้ไอ้ได้ปลาทั้งตัวเลยไม่สั่นนะครับมือสั่นเลยยาวเหรอไก่ช้อนไก่ช้อนช้อนโอ้ยไอ้หินฟังเลยแล้วตากข้างเกี่ยวดีแล้วติดปากเฉยถึงฟังเลยแล้วถึงแล้วใช้สวยอยู่โอ้ยตายงอกกินยาวเยอะเพราะว่าจะบัดกำเจอพี่ตุ้มอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับตลาดน้ำก่อนลิงครับดูกี่ลำเนี่ยชุมนุมเรือแคทกันอย่างกับอู่เลยส่วนน้ำขนาดย่อม